หลายท่านคงสงสัยว่าการเขียนคำถามการวิจัยและประเด็นการวิจัยแตกต่างกันอย่างไรอธิบายได้ว่าคำถามการวิจัยและประเด็นการวิจัยมีความใกล้เคียงกันโดยประเด็นการวิจัยมักจะกำหนดเป็นข้อความที่เป็นประโยคบอกเล่าเช่นผู้วิจัยสนใจศึกษาประเด็นวิจัยเกี่ยวกับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในยุคดิจิทัลอาจคาดเดาได้ว่าสิ่งที่ผู้วิจัยสนใจศึกษาคือการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในยุคดิจิทัลหากปรับเป็นคำถามการวิจัยจะทำให้เกิดความชัดเจนในประเด็นที่ศึกษามากขึ้นเช่นคำถามที่1รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในยุคดิจิทัลมีลักษณะเช่นไรประกอบด้วยองค์ประกอบใดบ้างคำถามที่2ผลของการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบดังกล่าวจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียนรู้และผลสัมฤทธิ์ในการเรียนของผู้เรียนได้อย่างไรจากตัวอย่างจะเห็นได้ว่าประเด็นการวิจัยคือหัวข้อที่ผู้วิจัยสนใจศึกษาส่วนคำถามการวิจัยเป็นสิ่งที่ผู้วิจัยต้องการค้นหาคำตอบคำถามการวิจัยจึงต้องเป็นประโยคคำถามส่วนวัตถุประสงค์ในการวิจัยหมายถึงแนวทางในการค้นหาคำตอบที่นักวิจัยจะต้องดำเนินการเป็นสิ่งชี้นำให้รู้ว่าที่ทำการวิจัยในเรื่องนั้นต้องดำเนินการอะไรเพื่อให้ได้คำตอบอันเป็นขั้นตอนที่ต่อจากการกำหนดปัญหาและคำถามในการวิจัยการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัยที่ดีจึงเป็นประตูเพื่อให้สามารถค้นหาความจริงที่ต้องการได้เป็นทิศทางที่ทำให้ได้คำตอบการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัยมีหลักการเขียนดังนี้ประการแรกต้องมีความสอดคล้องกับคำถามการวิจัยประการที่2มีความเป็นไปได้ที่จะดำเนินการเพื่อให้ได้คำตอบจากการวิจัยนี้และใช้กริยาในการเขียนเช่นการเปรียบเทียบการสำรวจการสร้างการพัฒนาการประเมินเป็นต้นขอยกตัวอย่างการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัยในแต่ละประเภทดังนี้วัตถุประสงค์ประเภทการสำรวจเป็นการตั้งวัตถุประสงค์การวิจัยในการวิจัยเชิงสำรวจเพื่อสำรวจสภาวะที่เป็นอยู่ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้แก่สภาพที่เป็นอยู่ปัญหาอุปสรรคตัวอย่างงานวิจัยที่เป็นวัตถุประสงค์การวิจัยเชิงสำรวจในเรื่องการปฏิบัติบทบาทการสร้างเสริมสุขภาพของพยาบาลวิชาชีพในภาคตะวันออกงานวิจัยเรื่องนี้มีวัตถุประสงค์2ข้อคือข้อ1ศึกษาการปฏิบัติบทบาทการสร้างเสริมสุขภาพของพยาบาลวิชาชีพที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ภาคตะวันออกข้อ2เปรียบเทียบความแตกต่างการปฏิบัติบทบาทการสร้างเสริมสุขภาพของพยาบาลตามปัจจัยส่วนบุคคลหากพิจารณาวัตถุประสงค์การวิจัยจะเห็นว่าในข้อแรกเป็นวัตถุประสงค์ที่สอดคล้องตามชื่อเรื่องถือเป็นวัตถุประสงค์การวิจัยหลักที่ผู้วิจัยต้องการศึกษาการปฏิบัติบทบาทการสร้างเสริมสุขภาพของพยาบาลวิชาชีพนอกจากนี้แล้วผู้วิจัยยังต้องการเปรียบเทียบความแตกต่างการปฏิบัติบทบาทการสร้างเสริมสุขภาพของพยาบาลตามปัจจัยส่วนบุคคลว่าพยาบาลปฏิบัติบทบาทหน้าที่แตกต่างกันหรือไม่ตามปัจจัยส่วนบุคคลซึ่งในงานวิจัยนี้ปัจจัยส่วนบุคคลประกอบด้วยอายุระดับการศึกษาตำแหน่งประสบการณ์ระดับของหน่วยงานที่ให้บริการอันเป็นวัตถุประสงค์การวิจัยในข้อ2วัตถุประสงค์ประเภทการสร้างและการพัฒนาเป็นการตั้งวัตถุประสงค์การวิจัยเกี่ยวกับการสร้างวิธีการใดๆในการแก้ปัญหาหรือพัฒนางานให้ดีขึ้นซึ่งการพัฒนามีหลายรูปแบบเช่นพัฒนาแนวทางแนวนโยบายยุทธวิธีกระบวนการขั้นตอนหรือกิจกรรมส่วนการสร้างเช่นเพื่อสร้างเครื่องมือเพื่อสร้างนวัตกรรมเพื่อสร้างรูปแบบเพื่อสร้างระบบเป็นต้นตัวอย่างงานวิจัยการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้สำหรับครูเพื่อส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานวัตถุประสงค์การวิจัยมี2ข้อคือข้อ1เพื่อพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเองสำหรับครู
ในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณในนักเรียนระดับประถมวัยระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาข้อ 2. ศึกษาผลการเรียนรู้จากชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเองของครูในด้านการนำไปใช้พัฒนาการคิดอย่างมีวิจารณญาณในนักเรียนระดับประถมวัยประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์การวิจัยประเภทการสร้างหรือการพัฒนานอกจากจะมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเองสำหรับครูในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณในนักเรียนระดับต่างๆแล้วก็จะต้องมีวัตถุประสงค์ในการศึกษาผลของการใช้สิ่งที่พัฒนาขึ้นก็คือข้อ 2. เพื่อศึกษาผลการเรียนรู้จากชุดกิจกรรมด้วยตนเองของครูในด้านการนำไปใช้ในการพัฒนาการคิดอย่างมีวิจารณญาณในนักเรียนวัตถุประสงค์การวิจัยประเภทการนำวิธีการพัฒนาไปปฏิบัติเป็นการตั้งวัตถุประสงค์การวิจัยเกี่ยวกับการดำเนินการทดลองซึ่งมักจะมีคำว่าการทดลองการปฏิบัติการนำไปปฏิบัติการจัดกิจกรรมการดำเนินการและการศึกษาผลที่เกิดขึ้นตัวอย่างเช่นผลการเรียนรู้ด้วยตนเองจากบทเรียนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตรายวิชาหลักธรรมกับชีวิตหลักสูตรสถาบันการพละศึกษามีวัตถุประสงค์การวิจัยคือข้อ 1. เพื่อทดลองใช้บทเรียนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตรายวิชาหลักธรรมกับชีวิตหลักสูตรสถาบันการพละศึกษาข้อ 2. ศึกษาผลการเรียนรู้ด้วยตนเองจากบทเรียนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตรายวิชาหลักธรรมกับชีวิตหลักสูตรสถาบันพละศึกษาด้วยการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ก่อนและหลังเรียนส่วนงานวิจัยอีกเรื่องเป็นการศึกษาผลการใช้รูปแบบกิจกรรมเสริมสร้างพฤติกรรมสุขภาพสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์การวิจัยเพื่อศึกษาผลของการใช้รูปแบบกิจกรรมเสริมสร้างพฤติกรรมสุขภาพสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในเรื่องที่ 2 จะเห็นว่าวัตถุประสงค์การวิจัยมีเพียงข้อเดียวคือศึกษาผลการใช้รูปแบบกิจกรรมเสริมสร้างพฤติกรรมสุขภาพซึ่งวัตถุประสงค์การวิจัยประเภทการนำวิธีการพัฒนาปฏิบัติบางครั้งอาจจะเขียนแต่วัตถุประสงค์ของผลที่เกิดจากการนำวิธีการนั้นไปปฏิบัติก็ไม่ผิดแต่อย่างไรแต่หากจะให้สมบูรณ์ผู้วิจัยควรระบุถึงผลที่ได้ว่าจะศึกษาตัวแปรใดเช่นพฤติกรรมสุขภาพหรือตัวแปรอื่นที่คิดว่าเป็นผลจากการนำรูปแบบกิจกรรมเสริมสร้างพฤติกรรมสุขภาพไปใช้ส่วนวัตถุประสงค์การวิจัยประเภทการติดตามและการประเมินผลเป็นการตั้งวัตถุประสงค์การวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการติดตามการตรวจสอบการวัดค่าการประเมินค่าว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่อย่างไรคำที่ปรากฏมักปรากฏเพื่อติดตามเพื่อประเมินตัวอย่างเช่นการประเมินหลักสูตรฝึกอบรมพนักงานการประปานครหลวงวัตถุประสงค์ในการวิจัยคือข้อ 1. เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้เข้ารับการอบรมเกี่ยวกับหัวข้อการฝึกอบรมความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมต่างๆในหลักสูตรฝึกอบรมการศึกษาดูงานและสิ่งอำนวยความสะดวกในการฝึกอบรมครั้งนี้ข้อ 2. เพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสาระการเรียนรู้ผ่านหัวข้อการอบรมในหลักสูตรที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การบริหารการประปานครหลวงรวมทั้งประเมินคุณภาพการจัดโครงการและทักษะการนำเสนอผลงานเพื่อการประยุกต์ใช้ในการทำงานข้อ 3. ประเมินติดตามผู้เข้ารับการอบรมในการนำความรู้ไปใช้ในการปฏิบัติงานและเจตคติต่อการพัฒนางานของผู้เข้ารับการฝึกอบรม